ที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศจากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิมสิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอคงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวันนาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาทีของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้ขอบคุณไกด์มากๆเลยที่ไม่ว่าเขาจะงอแงพูดจาไม่ดีหรืองอนไกด์ก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอค่ะแล้วก็เป็นคนที่น่ารักกับทั้งครอบครัวของเจ้าสาวเองด้วยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอแชร์ให้เธอได้ฟังจากที่ผ่านมาเป็นยังไงดูแลกันมายังไงอยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆปรึกษากันอยู่ด้วยกันค่ะคอยรักกันนานๆแล้วก็มีตัวน้อยๆมาเร็วๆนะคะความรักของเราและมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตาดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อนคอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันก็ต้องขอบคุณญาติฝ่ายเจ้าสาวนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆของฝั่งเจ้าสาวนะครับที่บริษัทนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ขอบคุณญาติของผมเองนะครับที่ทำงานทุกคนนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือต้องขอบคุณเจ้าสาวของผมคนนี้นะครับขอบคุณมากๆครับเธอได้ไหมอยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้ดูดาวกันรู้จักกันมาตั้งแต่เรียนรู้ว่าเพื่อนมีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆยิ่งขึ้นไปแล้วก็มีตัวน้อยเร็วๆแล้วก็มีอะไรก็ใช้สติเยอะอย่าใช้อารมณ์เย็นๆอย่าใจร้อนกันทั้งคู่มีความสุขมากๆค่ะ